เมนูสิ้นคิดนะครับไข่เจียวหอมใหญ่ไม่รู้จะกินอะไรก็ไข่เจียวหอมใหญ่นะครับเจียมไข่ประมาณสัก2 ใบนะครับแล้วก็มีใส่แม็กกี้ลงไปสักนิดนึงแล้วก็หอมหัวใหญ่สักครึ่งหัวนะครับซอยบางๆซอยให้ละเอียดหน่อยนะครับอย่าให้หนาเกินถ้าหนาเกินแล้วเดี๋ยวเวลาทอดหอมมันก็จะไม่สุกนะครับซอยบางๆนะครับเมนูนี้ทำกินง่ายนะครับใครอยากกินเมนูนี้ก็ลองได้เลยนะครับจากซอยหอมให้เรียบร้อยเสร็จจากนั้นก็เอาใส่ไปในไข่นะครับแล้วก็มาคนตีให้เข้ากันนะครับพอไข่กับหอมใหญ่เข้ากันแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันกันเลยนะครับแล้วจากนั้นก็ทอดออกมาแล้วก็จะได้เมนูไข่เจียวหอมใหญ่ที่น่ารับประทานกันเลยครับอร่อยง่ายๆสไตล์ลุงเงวนะครับ